เฮ้ยเดี๋ยวมานี่ก่อนดิเฮ้ยใช้นี่โกงมันนะเนี่ยนี่ผมใส่ตรงนี้ครับโกงมันนี่มันได้หลายตัวมันตีทีละตัวดิปลามันมีโอ้โหมึงจะเอาทั้งครอบครัวเลยไงใช่ครับเนี่ยมันโกงมันอย่างเงี้ยมึงคิดดูมันมาปุ๊บใช่ไหมพ่อแม่พี่น้องตาปู่ย่าตายายเกิดวันนี้มันจะไปกินมันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์ลูกมันนะมึงลองคิดภาพดิอยู่ดีมันติดหมดเลยอดเป่าเค้กช็อตปลาอดเป่าเค้กเป็นไงอดแฮปปี้เบิร์ธเดย์แล้วนี่เป็นไงต่อปลาทั้งครอบครัวมึงก็ไปกินครอบครัวมึงมีความสุขปลาแม่งก็ไม่แฮปปี้เลยทีเนี้ยโดนยกของนี่มานี่เดี๋ยวกูบอกอันเนี้ยโกงมันเกินเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราจะทำมันทั้งทีอย่าไปโกงมันจะไม่ภาคภูมิใจมึงต้องเอาทีละตัวเจ้าพ่อก็เอาพ่อเจ้าแม่ก็เอาแม่เดี๋ยวมึงลองนี่แป๊บนึงกูไปซื้อเบ็ดให้